สวัสดีค่ะพบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆอยากแบ่งปันความอร่อยวันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะทานกันได้ไม่เบื่อด้วยนั่นก็คือลาบวุ้นเส้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะค่ะส่วนผสมของเราก็จะมีวุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะป้าใช้เป็นห่อเล็กนะคะ2ห่อแช่น้ำให้เขานิ่มนะคะแล้วก็หมูสับค่ะกุ้งสดนิดหน่อยค่ะหอมแดงซอยแล้วก็ผักต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็มีพริกขี้หนูซอยนะคะเพื่อให้เขามีความหอมนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะแล้วก็ยังมีผักต่างๆที่เราจะทานเคียงด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะค่ะเราก็จะเริ่มจากการรวนหมูกันก่อนเลยนะคะจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็ใส่หมูสับของเราลงไปค่ะเราจะโรยหมูสับของเราให้สุกก่อนนะคะถ้าจะใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะเพื่อให้หมูของเรามีรสชาตินะคะเมื่อหมูสุกดีแล้วป้าก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะซึ่งป้าลวกน้ำไว้แล้ว1 ครั้งนะคะค่ะเพียงแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปลวกวุ้นเส้นกันเลยค่ะค่ะเมื่อน้ำของเราเดือดนะคะเราก็ใส่วุ้นเส้นไปได้เลยค่ะวุ้นเส้นของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปยำกันไปทำลาบกันเลยค่ะส่วนผสมต่างๆของเราพร้อมแล้วนะคะเราก็มาปรุงกันเลยค่ะเสียงเจ้าปอมค่ะก็วุ้นเส้นหมูสับแล้วก็กุ้งนะคะแล้วก็ใส่น้ำยำของเราไปเลยค่ะน้ำมะนาวนะคะป้าจะใส่ไปอย่างละ2ก่อนนะคะน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยค่ะแล้วก็มาคลุกเคล้านะคะเราชิมรสได้นะคะของป้าจะอ่อนไปนิดนึงป้าก็จะใส่เป็น3ค่ะเสียงขอโทษนะเสียงปอมป้าปิดกันค่ะเมื่อส่วนผสมได้ตามที่เราต้องการรสชาตินะคะได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะพริกป่นข้าวคั่วค่ะหัวหอมค่ะหอมซอยแล้วก็ผักโรยต่างๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพียงแค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะจะเต็มชามไปหน่อยนะค่ะเมื่อเราคลุกเคล้านะคะส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วรสชาติปรุงแต่งได้ตามที่เราชอบกันเลยนะคะก็ถึงเวลาจัดเสิร์ฟกันแล้วค่ะป้าทำเยอะนิดนึงเพราะว่าชามนี้เนี่ยทานกันถึง3คนเลยค่ะเดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยจ้ะค่ะลาบวุ้นเส้นของป้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะก่อนเสิร์ฟป้าก็จะโรยด้วยพริกนะคะเพราะว่าบางคนก็จะทานเผ็ดบางคนไม่ทานเผ็ดค่ะก็จะได้เลือกได้ตามชอบเลยนะคะค่ะทำรับทานกันนะคะแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะขอตัวไปทานก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ